องเด็กจ๋าพี่มีคำถามเฮ้ยตามใจช่วงนี้ฝนตกใช่ไหมจ๊ะตกสิก็ช่วงนี้หน้าฝนน่ะตกแล้วเปียกใช่ไหมจ๊ะแหงอยู่แล้วแฉะไหมจ๊ะแฉะสิก็ฝนตกไงแล้วเวลาเหยียบมันดังแจ๊ะใช่ไหมจ๊ะจะสื่ออะไรเนี่ยแล้วเหยียบทีมันจะดังยังไงรู้ไหมจ๊ะดังยังไงมันก็จะดังแจ๊ะไงล่ะจ๊ะงั้นถ้ากูทีมหน้ามึงมันจะดังยังไงไอ้เหี้ย